สวัสดีค่ะวันนี้บิ๊กก็จะพามาเข้าฟังซาวคลาวนะคะในแอปของซาวคลาวก็จะเป็น SOUND CLOUD นะคะเข้าไปนะคะเราต้องไปเสิร์ชคำว่าพอดีไอคอนนะคะก็จะปรากฏอยู่ด้านบนนะคะเราก็จะเห็นแท็กมากมายนะคะ The Icon นะคะก็คลิกเข้าไป The Icon Group นะคะแล้วก็จะมีแท็กเป็นห้องสมุดนะคะห้องสมุดเสียงให้เราได้เรียนรู้นะคะหลายๆแท็กเสียงนะคะก็จะเป็นการสอนนะคะจากบอสหลายๆท่านนะคะที่มาให้ความรู้นะคะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นใหม่ล่าสุดจะเป็นอยู่ข้างล่างนะคะเราก็จะมาดูนะคะศาสตร์แห่งการตัดสินใจซื้อ8สเต็ปเริ่มต้นสู่ความสำเร็จนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ามาในนี้นะคะก็มาฟังซาวคลาวนะคะซาวคลาวถ้าฟังเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน mindset นะคะเปลี่ยนความคิดนั่นเอง mindset ก็คือความคิดนะคะทำให้เราทำธุรกิจนี้ได้อย่างแบบเหมือนอยู่ในแทร็กอะค่ะคงเส้นคงวานะคะก็จะมีหลายแท็กให้เราเลือกฟังนะคะถ้าจะฟังอันแรกเลยท็อปเลยนะคะควรจะฟังก็เป็น90วันอันตรายนะคะพอเปิดฟังได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไปลองฟังกันดู